นุษย์เราหลงไหลในเรื่องการเดินทางข้ามเวลามานานแสนนานทั้งในจินตนาการนิยายไซไฟหรือแม้แต่ในความฝันช่วงกลางดึกและถ้าเราย้อนกลับไปแก้ไขอดีตหรือว่าแอบส่องอนาคตได้ล่ะคำถามชวนปวดหัวก็จะตามมาอย่างเช่นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเปลี่ยนอดีตหรือว่าเราจะยังคงเป็นคนเดิมอยู่ไหมนะถ้าอนาคตไม่เหมือนเดิมและแม้คำตอบจะยังลึกลับแต่เสน่ห์ของการเดินทางข้ามเวลาก็ยังไม่จางหายทั้งในหนังดังๆเกมเจ๋งๆหรือว่านิยายสุดมันคือไอเดียที่ทั้งสนุกลึกลับแล้วก็เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่ไร้ขอบเขตแต่คำถามตรงนี้ก็คือแล้วมันเป็นไปได้ไหมล่ะในวิทยาศาสตร์ปัจจุบันมาถ้าทุกคนก็สงสัยเรื่องนี้เหมือนกันถ้างั้นเราก็เดินทางไปดูกันเลยค่ะว่าเราสามารถย้อนเวลาได้จริงหรือเปล่าขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะว่าเราไม่ใช่นักวิทย์เราไม่ได้เรียนสายวิทย์มาแล้วเราไม่ได้ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เลยมาจากความสนใจล้วนๆถึงแม้สมองจะไม่ให้เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอว่ามันมีข้อมูลตรงไหนผิดหรือว่ามีอะไรที่อยากเสริมก็สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์แบบสุภาพได้เลยนะคะลองจินตนาการดูนะคะถ้าคุณขึ้นจรวดพุ่งไปด้วยความเร็วแสงและกลับมายังโลกอีกทีพบว่าเพื่อนของคุณแก่กว่าไปหลายสิบปีแล้วในขณะที่คุณแทบไม่เปลี่ยนเลยมันฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะแต่ว่าทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงทางวิทยาศาสตร์ที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้พิสูจน์มาแล้วใช่ค่ะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไม่ได้แค่มีผมฟูๆเท่ๆเท่านั้นแต่เขายังได้เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพหรือว่า relativity theory ไว้ด้วยซึ่งแบ่งเป็น2แบบก็คือสัมพัทธภาพพิเศษซึ่งอธิบายว่าเวลาและอวกาศไม่ได้คงที่แต่ว่าสามารถยืดหดได้ขึ้นอยู่กับความเร็วสัมผัสของผู้สังเกตการณ์โดยมีหลักการสำคัญก็คือความเร็วแสงในสุญญากาศมีค่าคงที่เสมอส่วนสัมพัทธภาพทั่วไปขยายแนวคิดออกไปโดยอธิบายว่าแรงโน้มถ่วงไม่ใช่แรงแต่เป็นผลมาจากความโค้งงอของการและอวกาศที่เกิดจากมวลและพลังงานค่ะซึ่งจากมุมของทฤษฎีนี้เวลาไม่ใช่สิ่งคงที่ค่ะเหมือนที่เราคิดมันสามารถช้าลงหรือว่าเร็วขึ้นได้ขึ้นอยู่กับความเร็วและแรงโน้มถ่วงรอบตัวเราซึ่งตรงนี้ก็จะนำไปสู่เรื่องของ time dilation หรือที่แปลได้ว่าการยืดของเวลาซึ่งอาจจะฟังดูงงๆนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือการที่เวลาของคนหนึ่งเดินช้ากว่าอีกคนหนึ่งเพราะปัจจัยบางอย่างอย่างเช่นถ้าคุณอยู่ใกล้หลุมดำที่มีแรงโน้มถ่วงรุนแรงมากๆเวลาก็อาจจะช้าลงสำหรับคุณหรือว่าถ้าคุณอยู่ในยานอวกาศที่เคลื่อนที่เร็วมากๆใกล้ความเร็วแสงเวลาของคุณก็จะเดินช้าลงเมื่อเทียบกับคนบนโลกค่ะตัวอย่างง่ายๆอะลองนึกภาพเรากับเพื่อนวิ่งแข่งกันนะคะเพื่อนก็เดินช้าๆอยู่บนพื้นเหมือนกับคนทั่วไปบนโลกแต่เราเนี่ยกระโดดขึ้นจรวดพุ่งไปเลยเวอร์เหมือนกับนักบินอวกาศในอนาคตเลยผ่านไป1 ปีสำหรับเราในอวกาศแต่พอกลับมาโลกพบว่าเวลาผ่านไป50 ปีแล้วเพื่อนแก่กันไปหมดแล้วแต่หน้าเรายังเด็กเหมือนเพิ่งจบม.ปลายยังไงอย่างนั้นแล้วตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับการเดินทางข้ามเวลานี่แหละค่ะสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เริ่มคิดว่าเราสามารถใช้ time dilation เพื่อข้ามเวลาได้หรือเปล่าในทางทฤษฎีเราอาจจะเดินทางข้ามเวลาไปข้างหน้าได้ถ้าเราสามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงหรือว่าเข้าใกล้แรงโน้มถ่วงรุนแรงแต่ว่าการย้อนอดีตมันยังเป็นเรื่องที่ลึกลับอยู่ยังไม่มีใครทำได้จริงๆแล้วก็อาจจะมีปัญหาปวดหัวแบบถ้าย้อนอดีตไปห้ามพ่อแม่ไม่ให้เจอกันแล้วเราจะเกิดมาได้ยังไงนะการเดินทางข้ามเวลาไม่ใช่แค่เรื่องของ Time Machine สุดเจ๋งหรือว่าการใส่แว่น VR แล้วกระโดดข้ามศตวรรษแต่ว่ามันยังนำไปสู่คำถามที่ทำให้สมองแทบจะพันกันหมดแล้วอย่างเช่นเรื่องของ The Grandfather Paradox หรือว่าปริศนาคุณปู่ที่ทำให้โลกทั้งโลกงงเป็นไก่ตาแตก The Grandfather Paradox จริงๆถือว่าเป็นปมโหดของนักย้อนเวลาเลยลองนึกดูนะคะถ้าเราย้อนเวลากลับไปในอดีตแล้วเราเผลอไปฆ่าปู่ตัวเองตั้งแต่ก่อนที่เขาจะได้พบกับคุณย่าคำถามก็คือแล้วเราเกิดมาได้ยังไงนะถ้าเราไม่ได้เกิดมาก็ไม่มีใครไปฆ่าปู่แล้วถ้าไม่มีใครไปฆ่าปู่เขาก็จะมีลูกหลานแล้วเราก็จะยังเกิดมาอยู่ดีแล้วถ้าเราเกิดมาเราก็อาจจะย้อนเวลากลับไปฆ่าเขาอีกคือมันวนลูปไม่จบไม่สิ้นแบบนี้แหละค่ะที่เรียกว่าความขัดแย้งเชิงเหตุและผลหรือว่า causal paradox นั่นเองนอกจากนี้ก็ยังมี paradox อื่นๆอีกเพียบที่ทำให้ปวดหัวได้เหมือนกันอย่างเช่น bootstrap paradox สมมติว่าเราย้อนเวลากลับไปแล้วเอานิยายชื่อดังของตัวเองไปให้ตัวเองตอนที่ยังหนุ่มสาวอยู่แล้วตัวเองเนี่ยเอาไปพิมพ์ขายกลายเป็นนักเขียนชื่อดังคำถามก็คือใครกันแน่ที่เป็นคนเขียนนิยายนี้คนแรกมันจะกลายเป็นข้อมูลที่ไม่มีจุดกำเนิดเหมือนเวทมนต์ที่หลุดออกมาจากวงจรเวลาอย่างนั้นนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ predestination paradox ก็คือการเปลี่ยนอดีตไม่ได้เพราะว่ามันเคยเกิดมาแล้ว
สมมุติว่าเราพยายามย้อนเวลาไปช่วยใครสักคนไม่ให้ตายแต่สุดท้ายทุกการกระทำของเรากลับเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาตายพอดีแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนจักรวาลล็อกไว้แล้วว่ามันต้องเกิดแบบนี้เท่านั้นมันก็จะเกิดเป็น casual loop หรือว่าวังวนแห่งเหตุและผลเมื่อเหตุการณ์หนึ่งทำให้เกิดอีกเหตุการณ์แล้วเหตุการณ์นั้นย้อนกลับไปเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์แรกอีกทีอย่างเช่นถ้าเราเจออุปกรณ์ time machine ที่ใต้ถุนบ้านแล้วใช้มันย้อนกลับไปในอดีตแล้วแอบเอาเครื่องนั้นไปซ่อนไว้ใต้ถุนบ้านที่ตัวเองเจอในอนาคตน่ะแล้วสรุป time machine เครื่องนี้มาจากไหนกันแน่มันจะเกิดเป็นวงจรสาเหตุผลลัพธ์อะไรที่ไม่มีวันเริ่มต้นหรือว่าจุดจบค่ะแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะยังเดินทางข้ามเวลาได้จริงไหมคือทฤษฎีบางอย่างเช่นเรื่องทฤษฎีสัมพัทธภาพบอกว่าอาจจะเดินทางไปในอนาคตได้ในทางฟิสิกส์แต่ว่าการย้อนกลับไปในอดีตยังเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่ามันขัดกับหลักเหตุและผลนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มก็เชื่อว่าถ้ามีการย้อนเวลาได้จริงก็อาจจะเกิดจักรวาลคู่ขนานหรือว่าไทม์ไลน์ใหม่ที่แตกออกมาจากเดิมเพื่อแก้ไขปัญหา paradox เหล่านี้นึกถึงซีรีส์โลกิเลยนะคะที่มีไทม์ไลน์อะไรแตกออกมาเละเทะไปหมดเลยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะถ้าเพื่อนๆเคยดูหนังไซไฟอย่างของ Doctor Strange อันนี้ดังสุดแหละของ Marvel เราอาจจะเคยเห็นประตูมิติหรือว่ารูดำลึกลับที่ตัวละครกระโดดเข้าไปแล้วโผล่ไปอีกที่หนึ่งโผล่ไปอีกจักรวาลในพริบตาสิ่งเหล่านี้มีพื้นฐานมาจากแนวคิดทางฟิสิกส์ที่เรียกว่า wormhole หรือว่ารูหนอนคืออะไรลองนึกภาพนะคะว่าจักรวาลคือกระดาษแผ่นหนึ่งถ้าเราอยากเดินจากจุด A ไปจุด B เราต้องลากนิ้วผ่านเส้นทางยาวๆบนกระดาษแต่ถ้าเราพับกระดาษให้จุด A กับ B มาอยู่ติดกันแล้วเจาะรูทะลุผ่านเนี่ยเราก็จะสามารถเดินทางข้ามเวลาและระยะทางได้ในพริบตาเดียวเลยรูหนอนจึงเป็นอุโมงค์ลับที่เชื่อมระหว่างจุด2จุดในการอวกาศอาจจะเชื่อม2ตำแหน่งในอวกาศหรืออาจจะ2ช่วงเวลาเลยก็ได้แล้วมันมีจริงไหมมันสร้างได้หรือเปล่าตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์รูหนอนสามารถมีอยู่ได้จริงแต่ปัญหาก็คือมันไม่เสถียรถ้ามีรูหนอนจริงมันก็อาจจะปิดตัวเองภายในเสี้ยววินาทีก็ได้เว้นแต่ว่าจะมีพลังงานลึกลับที่เรียกว่า exotic matter มาช่วยพยุงมันไว้ exotic matter ก็คือวัตถุสมมุตินะคะที่มีแรงโน้มถ่วงติดลบที่ทำให้รูหนอนไม่ยุบตัวซึ่งก็แน่นอนว่ายังไม่มีใครเคยค้นพบมันจริงๆในจักรวาลค่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเดินทางข้ามเวลาถ้าเราสร้างรูหนอนที่เชื่อมอดีตกับอนาคตได้ทฤษฎีก็บอกว่าเราอาจจะสามารถเดินทางข้ามเวลาได้โดยผ่านทางรูหนอนนั้นตัวอย่างสมมุติก็คือถ้าสร้างรูหนอนเชื่อมปี 2025 กับปี 2080 ถ้ามีใครเดินผ่านด้านหนึ่งในปี 2080 เขาก็อาจจะโผล่มาในปี 2025 ตอนนี้ได้ทันทีแต่ว่ามันก็กลับสู่ปัญหาคลาสสิกค่ะถ้าเราย้อนมาเปลี่ยนอดีตแล้วเหตุการณ์เปลี่ยนไปจะเกิด paradox ไหมจักรวาลจะอนุญาตให้เราแทรกแซงอดีตหรือเปล่าซึ่งเกิดความท้าทายในการไถรูหนอนขึ้นหนึ่งเลยก็คือพลังงานมหาศาลเพราะว่าต้องใช้พลังงานระดับเทพเจ้าจักรวาลเพื่อเปิดรูหนอนแม้จะแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น 2. การควบคุมเวลาและตำแหน่งเราจะควบคุมได้ยังไงว่ารูหนอนจะไปโผล่ปีไหนที่ไหนไม่งั้นเราอาจจะไปโผล่กลางภูเขาไฟหรือว่าใจกลางดวงอาทิตย์ก็ได้ 3. ก็คือปัญหาด้านความเสถียรเนี่ยแหละเพราะว่ารูหนอนอาจจะยุบตัวหรือว่าระเบิดตัวเองก่อนที่ใครจะทันเข้าไปก็ได้แล้ววิทยาศาสตร์ตอนนี้ทำอะไรอยู่นักฟิสิกส์ทั่วโลกนะคะยังคงศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวกับรูหนอนอยู่อย่างเช่นแบบจำลองเชิงคณิตศาสตร์ในทฤษฎีสัมพัทธภาพงานวิจัยในฟิสิกส์ควอนตัมที่อาจจะช่วยอธิบายรูหนอนได้ดีขึ้นและการค้นหาหลักฐานว่ารูหนอนอาจจะทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในคลื่นความโน้มถ่วงหรือว่าแสงจากจักรวาลแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะคะว่ารูหนอนมีอยู่จริงใครจะคิดล่ะคะว่าไอเดียบ้าๆที่เห็นในหนังอย่าง Back to the Future หรือว่า Avengers Endgame อาจจะกลายเป็นความจริงในวันหนึ่งคำถามก็คือเราจะเดินทางข้ามเวลาได้จริงไหมแล้วถ้าได้จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกกับสังคมกับเราความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนะคะเขาก็ยืนยันว่าเวลาไม่ใช่สิ่งตายตัวมันยืดหยุ่นได้ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ยิ่งถ้าเราเคลื่อนที่ได้เร็วมากยิ่งใกล้ความเร็วแสงเนี่ยเวลาของเราก็จะช้าลงเมื่อเทียบกับคนอื่นซึ่งก็คือสามารถเดินทางไปอนาคตได้แต่ว่าถ้าเราใกล้แรงโน้มถ่วงสูงอย่างเช่นหลุมดำเวลาก็จะช้าลงสรุปการเดินทางไปข้างหน้าก็เป็นไปได้ตามทฤษฎีนะคะแต่ว่าการย้อนเวลายังคงมีปัญหาใหญ่ด้านทางฟิสิกส์และตรรกะอย่างเช่น The Grandfather's Paradox หรือว่าการละเมิดเหตุและผลหรือว่าพลังงานที่เป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะมีความก้าวหน้าทางฟิสิกส์ที่เปิดประตูสู่การเดินทางข้ามเวลาก็ได้นะอย่างเช่น
การรวมทฤษฎีสัมพัทธภาพกับกลศาสตร์ควอนตัมถ้าเราสร้างทฤษฎีแห่งทุกสิ่งหรือว่า theory of everything ได้เราอาจจะเข้าใจการเวลาในมิติที่ลึกกว่าเคยหรือว่าการค้นพบพลังงานลึกลับหรือว่า exotic matter ก็จะใช้สร้างและรักษารูหนอนไว้ได้ให้เสถียรพอสำหรับการเดินทางข้ามเวลาหรือว่าเทคโนโลยีควบคุมแรงโน้มถ่วงและการอวกาศอย่างที่นักวิทยาศาสตร์จินตนาการว่าอาจจะสร้างฟองเวลาหรือว่า warp bubble ได้ในอนาคตถึงแม้ตอนนี้จะยังดูไกลตัวแต่เอาจริงๆในอดีตก็ไม่มีใครคิดใช่ไหมคะว่าจะบินได้เหมือนนกหรือว่าคุยกับคนอีกซีกโลกผ่านจอมือถือได้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าเดินทางข้ามเวลาได้จริงเลยยังไงต่อมันก็จะมีผลกระทบด้านจริยธรรมและสังคมที่อาจจะรุนแรงกว่าที่คิดก็ได้เราจะสามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ไหมถ้าย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนอดีตอย่างเช่นหยุดสงครามหรือว่าเตือนคนก่อนจะเกิดภัยพิบัติแล้วใครจะเป็นคนตัดสินว่าอะไรควรเปลี่ยนถ้าเราใช้ข้อมูลจากอนาคตเพื่อเอาเปรียบปัจจุบันล่ะอย่างเช่นการรู้หวยงวดหน้าหรือว่าซื้อหุ้นก่อนราคาพุ่งโลกจะยังยุติธรรมอยู่ไหมอาจจะมีการสอดแนมผ่านเวลาใครจะรู้ว่าในอนาคตอาจจะมีตำรวจเวลามาคอยควบคุมไม่ให้ใครยุ่งกับเส้นเวลาก็ได้หรือว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปหาคนรักที่จากไปหรือว่าพยายามเปลี่ยนชะตากรรมเขานั่นจะเป็นความรักหรือว่าการก้าวก่ายโชคชะตากันแน่นะถึงตรงนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายนะคะว่าถ้ามีเครื่องย้อนเวลาอยู่ตรงหน้าจริงๆเนี่ยเราจะกล้าใช้มันหรือเปล่าเราจะย้อนกลับไปแก้ไขหรือว่ายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วล่ะสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูแล้วก็ติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ